ทหารไม่พอจนต้องยืมกำลังจากกองทัพภาคอื่นมาช่วยเฝ้าแนวชายแดนอีสานใต้แต่งบที่เอาไว้เลี้ยงดูทหารกลุ่มนี้แหละกลับถูกหั่นออกไปกว่า1,000 ล้านบาทแล้วคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ชาวบ้านที่ไหนนะฮะเป็นเสนาธิการทหารบกเองที่ไปนั่งชี้แจงกลางที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณแล้วบอกทางออกไว้3ทางสุดท้ายคือคำที่คนตามเรื่องชายแดนได้ยินและสะดุ้งนั่นคือถอนกำลังบางส่วนออกเรื่องมันเริ่มจากเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะที่ออกมาโพสต์ยาวเหยียดว่ารบก็รบไม่สุดรั้วก็ทำได้นิดเดียวแล้วยังจะมาตัดงบทหารอีกคำถามที่ค้างอยู่ก็คือถ้าทหารถอยจากสันเขาจริงใครจะขึ้นไปนั่งแทนผมขอปูพื้นให้ฝังก่อนว่าเพจนี้เขาเขียนอะไรไว้บ้างเพราะมันคือโครงของเรื่องทั้งหมดตัวเจ้าของเพจเองเนี่ยบอกว่าเขาพูดมาตลอดตั้งแต่ช่วงปะทะรอบ2แล้วว่าถ้าไม่จัดการให้เด็ดขาดถ้าทำให้ฝั่งโน้นเลือกความคิดที่จะขึ้นมายึดที่สูงของไทยไม่ได้สุดท้ายเราจะเสียงบมหาศาลไปกับการตรึงทหารไว้ในพื้นที่ทั้งเบี้ยเลี้ยงชายแดนค่าเสบียงค่าซ่อมรถที่วิ่งขนของขึ้นแนวหน้าค่าน้ำมันเติมรถบรรทุกสารพัดจะเสียและเขาก็ย้อนถามว่าตอนนี้มันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเขาไล่ต้นตอย้อนไปอีกว่าทำไมทหารฝั่งโน้นถึงรุกล้ำเอามาได้สบายๆจนรู้ตัวอีกทีมันยึดไปหลายหมื่นไร่คำตอบของเขาคือเรามีกำลังไม่พอมีแต่ทหารพรานตั้งฐานห่างๆกันมันเดินไปเดินมาเจอช่องโหว่ตรงไหนก็ขึ้นมาปักหลักตรงนั้นพอมันขึ้นมาได้แล้วจะไล่ก็ไล่ไม่ลงจะไล่จริงต้องยิงกันพอยิงจริงทหารหน้าแนวก็โดนนายต่อว่าอีกสุดท้ายเลยไม่มีใครทำมันก็ค่อยๆขยายฐานขยายแนวออกไปเรื่อยๆเป็นภาพที่เราเห็นกันก่อนจะปะทะรอบ2เขาสรุปว่าปัญหามันวนเป็นงูกินหางเลือกเอาว่าจะยอมเสียงบหรือจะยอมเสียดินแดนทีนี้มาดูของจริงกันครับว่าตัวเลขที่เพจพูดถึงมันมาจากไหนวันที่18 กรกฎาคมปี 2569พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประภัตรเสนาธิการทหารบกไปชี้แจงงบประมาณปี 2570ต่อคณะกรรมาการวิสามัญแล้วพูดออกมาตรงๆว่างบกำลังพลของหน่วยที่ยืนอยู่หน้าแนวจริงๆคือกองกำลังสุรนารีของกองทัพภาคที่2กับกองกำลังบูรพาของกองทัพภาคที่1ถูกจัดสรรลดลงรวมกันกว่า 1,000 ล้านบาทแล้วท่านก็วางทางออกไว้3ทางเป๊ะตามที่เพจเล่าคือขอแปรยติเพิ่มเข้าไปในชั้นกรรมาธิการถ้าไม่ได้ก็ขอใช้งบกลางแล้วถ้าไม่ได้อีกทั้ง2ทางก็ต้องปรับลดกำลังพลให้พอดีกับเงินที่มีโดยประเมินภัยคุกคามกันเป็นระยะราว 3-6 เดือนส่วนที่ท่านพูดแล้วผมว่าสำคัญมากคือการยอมรับว่าช่วงตึงเครียดที่ผ่านมาทหารจากทัพภาคที่2อย่างเดียวดูแลไม่ไหวต้องดึงกำลังจากทัพภาคที่1กับทัพภาคที่3ลงมาสมทบพูดง่ายๆก็คือเราเอาคนจากบ้านอื่นมาเฝ้ารั้วบ้านนี้แล้วคนที่ยืมมาเนี่ยเขาก็กินข้าวใช้น้ำมันมีเบี้ยเลี้ยงของเขาเหมือนกันเงินตรงนี้ไม่ได้งอกจากอากาศนะฮะภาพใหญ่ของงบปี 2570 เป็นแบบนี้กระทรวงกลาโหมได้ไป 230,000 กว่าล้านบาทลดลงจากปีก่อนราว 957 ล้านติดลบประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์คิดเป็นราว 5% กว่าๆของงบทั้งประเทศหรือไม่ถึง 1% ของขนาดเศรษฐกิจไทยที่พิลึกคือพอลงไปดูรายเหล่าทัพกองทัพบกโดนลดเป็นหลักพันกว่าล้านกองทัพเรือโดนลดกองบัญชาการกองทัพไทยก็โดนลดปรากฏว่ากองทัพอากาศกลับได้เพิ่มขึ้น 1,500 กว่าล้านคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะเงินไม่ได้หายไปจากระบบทั้งหมดแต่มันถูกโยกไปอยู่ฝั่งเครื่องบินส่วนฝั่งที่ต้องเดินเท้าขึ้นสันเขาทุกวันกลับได้น้อยลงเดี๋ยวฟังต่อนะครับเพราะคำถามใหญ่ที่ทุกคนสงสัยคือในเมื่อตอนนั้นเราได้เปรียบทำไมถึงหยุดย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์กันสักนิดปะทะรอบแรกเกิดปลายเดือนกรกฎาคมปี 2568ยิงกันหนักอยู่หลายวันแล้วหยุดยิงรอบแรกโดยมีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเป็นคนกลางจากนั้นวันที่ 26 ตุลาคมปีเดียวกันนายกอนุทินชาญวีรกูลกับคุณมาเนะไปลงนามปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์โดยมีผู้นำสหรัฐกับผู้นำมาเลเซียยืนเป็นพยานและวันเดียวกันนั้นก็เป็นวันที่ไทยตกลงเรื่องการค้ากับสหรัฐพ่วงเข้าไปด้วยพอถึงต้นเดือนธันวาคมปี 2568 ปะทะรอบ 2 ก็ปะทุลามไป 13 จุดฝั่งโน้นงัดปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ปล่อยโดรนมาเป็นฝูงคืน1กองทัพภาคที่2ตรวจพบโดรนของเขาบินเข้ามา250 ลำ250นะครับไม่ใช่25ช่วงนั้นทหารไทยรุกคืบยึดคืนได้หลายจุดทั้งบ้านหนองจานหนองย่าแก้วที่สระแก้วแล้วก็เนิน225แถวตาควายฝั่งตรงข้ามถอยร่นออกไปหลายกิโลเมตรแล้วเสร็จปุ๊บวันที่ 27 ธันวาคมก็มีการลงนามแถลงการร่วม16ข้อในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปสมัยพิเศษระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของไทยขณะนั้นกับพลเอกเตียเซฮาของฝั่งน้วนหยุดยิงมีผลตอนเที่ยงวันครอบคลุมอาวุธทุกชนิดห้ามเคลื่อนกำลังและอีกไม่กี่วันไทยก็ส่งทหารเฉลย18นายกลับที่บ้านผักกาดจันทบุรีคำถามคือทำไมต้องหยุดตอนที่กำลังไล่เขาอยู่ผมมองแบบนี้นะมันมีแรงบีบซ้อนกันอยู่หลายชั้นแรกคือแรงบีบทางการค้าเพราะการเจรจาภาษีกับสหรัฐของเราผูกอยู่กับโต๊ะสันติภาพโต๊ะเดียวกัน
ประเทศที่ส่งออกเป็นหลักอย่างไทยเนี่ยเจอไพ่ใบนี้เข้าไปก็ต้องคิดหนักชั้นที่ 2 คือแรงบีบจากอาเซียนเราลงนามปฏิญญาไปแล้วเมื่อ 2 เดือนก่อนหน้าถ้าเดินหน้าต่อโดยไม่ฟังใครเลยภาพที่ออกไปสู่เวทีโลกจะกลายเป็นเราเป็นฝ่ายรุกทั้งที่ความจริงเราเป็นฝ่ายถูกล้ำชั้นที่ 3 คือเรื่องที่พูดกันน้อยที่สุดแต่ผมว่าจริงที่สุดคือถ้ารบต่อก็ต้องจ่ายเงินต่อเห็นความย้อนแย้งไหมฮะเราหยุดรบส่วนหนึ่งเพราะมันแพงแล้ววันนี้เราก็มาเจอปัญหาว่าการหยุดรบแบบไม่จบเนี่ยมันแพงกว่าเดิมเพราะต้องเลี้ยงทหารไว้ทั้งแนวแบบไม่มีกำหนดที่เพจเขาบอกว่าฝั่งโน้นกลับมาประชิดแนวรั้วเหมือนเดิมอันนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เห็นตลอดปี 2569 ครับต้นปีทางกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์ไว้ว่าสงบในเชิงการรบแต่ยังตึงในเชิงความมั่นคงฝั่งโน้นยังเสริมที่มั่นยังปล่อยโดรนมาสอดแนมช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก็มีเหตุยิงปืนยั่วยุที่ห้วยตามาเรียตอนไทยจะสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วยังมีเรื่องพฤติกรรมทหารวัยรุ่นฝั่งโน้นที่มาทำสกปรกใส่รั้วลวดหนามของเราซึ่งโฆษกกองทัพบกก็ออกมาพูดเองว่าเป็นความคะนองของคนไร้วินัยทีนี้ถ้าถึงวันที่กองทัพจำใจต้องเลือกทางที่ 3คือถอนกำลังบางส่วนออกจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมขออธิบายแบบบ้านๆที่สุดวิธีที่ฝั่งโน้นใช้มาตลอดฝรั่งเขาเรียกว่าหั่นซาลามี่คือค่อยๆเฉือนทีละแว่นบางๆแว่นเดียวคุณไม่รู้สึกอะไรหรอกไม่มีใครประกาศสงครามเพราะไส้กรอกหายไปแว่นเดียวแต่เฉือนไป3 ปี 5 ปีก้อนมันหายไปครึ่งก้อนในสนามจริงมันหน้าตาแบบนี้ครับพอทหารไทยลดชุดลาดตระเวนจากวันละ2 รอบเหลือรอบเดียวช่องเวลามันจะเปิดขึ้นฝั่งโน้นเขาเฝ้าดูจังหวะนี้อยู่แล้วเขาก็ส่งคนขึ้นมานั่งเฝ้าเฉยๆก่อนยังไม่สร้างอะไรอ้างว่าเก็บของป่าพอไม่มีใครไล่อีก2 อาทิตย์ก็มีเพิงมุงสังกะสีโผล่มา1 หลังอีกเดือนกลายเป็นฐานเล็กๆมีธงมีเสาไฟมีถนนดินลูกรังไต่ขึ้นมาจากด้านล่างถึงตอนนั้นถ้าเราจะไล่ก็กลายเป็นเราไปรังแกเขาในสายตาต่างชาติซึ่งมันคือภาพเดิมเป๊ะกับที่เพจเขาเล่าถึงยุคก่อนปะทะรอบ 2แล้วจุดที่เขาแย่งกันเนี่ยไม่ใช่ที่ราบนะฮะมันคือสันเขาและที่สูงข่มใครยืนอยู่บนคนนั้นมองเห็นหมดยิงลงได้ส่งของขึ้นง่ายกว่าที่สูง1 ลูกที่เสียไปถ้าจะเอาคืนมาต้องแลกด้วยเลือดทหารไทยซึ่งเราจ่ายค่านี้ไปแล้ว2 รอบพูดง่ายๆก็คือเงินพันล้านที่เถียงกันอยู่ในสภามันคือค่าเช่าที่สูงที่เราซื้อมาด้วยชีวิตคนไปแล้วมาถึงเรื่องรั้วบ้างครับอันนี้แหละที่เพจเขาพูดไว้แรงที่สุดตัวเลขจริงคือรั้วถาวรที่สร้างเสร็จแล้วในตอนนี้ยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตรอยู่แถวหลักเขต 52-54 ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีในขณะที่ชายแดนไทยกัมพูชาทางบกยาวเกือบ 800 กิโลเมตรคิดเป็นสัดส่วนแล้วไม่ถึงเศษเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแล้วที่หลายคนไม่รู้คือเงินที่ใช้สร้างรั้วท่อนนำร่องนี้ราว 69 ล้านบาทไม่ได้มาจากเงินแผ่นดินนะครับมาจากเงินบริจาคของกองทุนหทัยทิพย์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปตรวจพื้นที่เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วให้ตัวเลขต้นทุนไว้ว่าตัวรั้วตกเมตรละราว 7,300 กว่าบาทถ้ารวมถนนตรวจการคู่ขนานเข้าไปด้วยก็ตกกิโลเมตรละ 8 ล้านกว่าลองคูณเล่นๆนะฮะถ้าจะทำให้ครบทั้งแนวมันคือหลักพันล้านต่อเนื่องหลายปีซึ่งก็วนกลับมาที่ปัญหาเดิมคือเงินทีนี้ข้อกรหาที่เพจเขายิงใส่ตรงๆคือรั้วถาวรสร้างเสร็จแล้วมันจบไม่มีงบตามมาอีกแต่กล้องกับระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีค่าซ่อมบำรุงยาวเป็นหางวาวแถมของก็ลอดได้เหมือนเดิมเพราะกล้องมันไม่ได้กั้นอะไรต่อให้เห็นภาพก็ต้องมีคนวิ่งไปจับอยู่ดีเขาถึงกับเปรียบว่าถ้ามันดีจริงทำไมไม่เห็นนายพลท่านไหนเอาไปติดรอบบ้านตัวเองแทนกำแพงบ้างแต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมต่อให้ไม่มีใครทุจริตสักบาทเดียวข้อสังเกตเรื่องค่าซ่อมบำรุงมันก็ยังจริงในทางเทคนิคอยู่ดีกล้องกลางป่ากลางเขาเจอฝนเจอฟ้าผ่าเจอความชื้นสายไฟโดนหนูกัดแผงโซลาร์เซลล์ฝุ่นจับพวกนี้พังทุกปีแล้วทุกครั้งที่พังก็ต้องตั้งงบซ่อมในขณะที่กำแพงปูนกับลวดหนามหีบเพลงตั้งไว้แล้วมันยืนของมันได้เป็น10 ปีเพราะฉะนั้นคำถามที่สสควรถามในสภาไม่ใช่ว่าจะเอากล้องหรือเอาปูนแต่คือทำไม10 ปีที่ผ่านมาเราถึงยังทำท่อนที่สร้างได้จริงไปได้แค่กิโลเศษมาถึงจุดที่ผมว่าเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดงบที่ดอนหั่น1,000 กว่าล้านนี้มันไม่ใช่งบซื้อรถถังใหม่ไม่ใช่งบซื้อเครื่องบินมันคืองบเลี้ยงดูคนกับงบทำให้ของที่มีอยู่แล้วยังวิ่งได้ผู้ที่เห็นภาพก็คือเบี้ยเลี้ยงสนามของทหารที่นอนอยู่บนสันเขาค่าอาหารค่าน้ำมันรถส่งเสบียงค่าซ่อมรถบรรทุกที่ต้องไต่ทางลูกรังขึ้นฐานทุกวันค่าเครื่องแต่งกายค่าฝ่าอันตรายของพวกนี้ตัดปุ๊บมันไม่ได้ทำให้กองทัพอ่อนแอในอีก10 ปีมันทำให้อ่อนแอในอีก10 วันแล้วอย่าลืมว่าทหารไทยไม่ได้ยืนอยู่ด้านเดียวด้านหนึ่งคืออีสานใต้และตะวันออกที่เรากำลังพูดกันอยู่อีกด้านคือชายแดนฝั่งพม่าที่มีทั้งการสู้รบของกลุ่มติดอาวุธทั้งเมืองสแกมเมอร์ทั้งเรื่องโดรนที่บินเข้ามาแล้วยังมีภาคใต้ที่ต้องคงกำลังไว้ตลอดอีก3 ด้านพร้อมกันด้วยคนชุดเดียวกัน
ปลัดกระทรวงกลาโหมท่านก็ชี้แจงในสภาไปแล้วว่าที่ผ่านมากองทัพลดกำลังพลลงไปกว่า 10,000 นายแล้วงบบุคลากรที่ดูเหมือนเพิ่มส่วนใหญ่มาจากนโยบายขึ้นเงินเดือนของรัฐบาลเองไม่ใช่ว่าไปรับคนเพิ่มรวมความแล้วก็คือฝ่ายการเมืองมองงบก้อนนี้เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่หันได้แต่ในสายตาคนที่อยู่หน้าแนวมันคือค่าน้ำมันที่จะทำให้รถส่งข้าวขึ้นไปถึงฐานหรือไม่ถึงฝั่งรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งซะทีเดียวนะครับวันที่ 18 สิงหาเพิ่งอนุมัติงบ 433 ล้านกว่าบาทให้กระทรวงมหาดไทยไปทำบังเกอร์หลบภัยหอกระจายข่าวและระบบแจ้งเตือนให้ 7 จังหวัดชายแดนก่อนหน้านั้น 4 วันนายกอนุทินก็ไปตรวจกองบินที่โคราชแล้วให้สัมภาษณ์ว่าชายแดนสงบควบคุมได้ไม่มีสัญญาณอะไรผิดปกติแต่ลองวาง2ภาพนี้ทับกันดูสิฮะด้านหนึ่งบอกว่าคุมได้อีกด้านหนึ่งเสนาธิการทหารบกบอกว่าถ้าไม่ได้เงินเพิ่มอาจต้องถอนกำลังแล้วอีกด้านทหารเหยียบระเบิดเป็นรายที่15 3ภาพนี้มันอยู่ในสัปดาห์เดียวกันหมดเลยที่เพจเขาปิดท้ายไว้ผมว่าเป็นประโยคที่ตรงที่สุดคือถ้าใครกลัวว่าทหารจะเอางบไปใช้ไม่ถูกทางหน้าที่ตรวจสอบมันเป็นของสสอยู่แล้วก็ไปตรวจสิไม่ใช่เอาความระแวงมาตั้งเป็นธงแล้วหั่นงบเบี้ยเลี้ยงคนที่นอนกลางป่าให้เราตรงนี้ผมเห็นด้วยครับตัดงบเพราะไม่ไว้ใจกับตรวจสอบเพราะทำหน้าที่มันคนละเรื่องกันเลยทีนี้เอาไว้วัดกันง่ายๆนะฮะเรื่องนี้จะจบยังไงดูได้จาก2หมุด หมุดแรกคือชั้นกรรมาธิการกับวาระ2วาระ3ถ้ากองทัพแปรญัตติแล้วได้เงินก้อนนี้คืนเรื่องก็จบตรงนั้นหมุดที่2คือช่วง 3-6 เดือนข้างหน้าถ้าเริ่มมีข่าวว่าฐานปฏิบัติการหน้าบางจุดถูกยุบหรือชุดลาดตระเวนลดรอบลงนั่นแปลว่าทางที่3ถูกเลือกไปแล้วจริงๆแล้วถ้าถึงวันนั้นสันเขาที่เราแลกมาด้วยชีวิตทหาร10 กว่านายจะเหลือใครยืนอยู่ข้างบนคำตอบมันอยู่ในหน้าที่ของคนที่กำลังถือปากกาขีดงบอยู่ตอนนี้เลยครับ